แคนาดาดินแดนที่กว้างใหญ่เป็นอันดับ2ของโลกแต่ถ้าพูดถึงประเทศนี้หลายคนมักจะนึกถึงเพียงเมืองใหญ่อย่างโทรอนโตแวนคูเวอร์หรือมอนทรีออลแต่ความจริงแล้วแคนาดานั้นมีพื้นที่มากกว่า 75% ที่แทบไม่มีมนุษย์อาศัยอยู่มีเกาะกว่า 52,000 เกาะทะเลสาบจำนวนมากและพื้นที่ห่างไกลที่ทั้งงดงามและท้าทายการสำรวจคลิปนี้จะพาทุกคนไปสำรวจพื้นที่ที่น่าสนใจที่อยู่ในแคนาดาและรวมไปถึงพื้นที่ใกล้เคียงติดตามได้ในดินแดนลับแห่งแคนาดาที่โลกแทบไม่รู้จักครับ 1. มหัศจรรย์แห่งเกาะน้ำจืดอาณาจักรกลางทะเลสาบท่ามกลางทะเลสาบกว่า 2 ล้านแห่งในแคนาดามีเกาะแห่งหนึ่งที่เป็นปรากฏการณ์ทางภูมิศาสตร์ที่น่าทึ่งที่สุดนั่นคือเกาะมานิทูลีนเกาะน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในโลกตั้งอยู่ในทะเลสาบฮูรอนมีขนาด 2,766 ตารางกิโลเมตรใหญ่กว่าประเทศลักเซมเบิร์กทั้งประเทศความพิเศษของเกาะนี้คือการมีทะเลสาบมากกว่า100แห่งบนเกาะและบางทะเลสาบก็มีเกาะเล็กๆอยู่ภายในอีกด้วยเกาะเทรเชอร์เป็นตัวอย่างที่น่าสนใจเพราะเป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่ตั้งอยู่ในทะเลสาบโดยที่ทะเลสาบนั้นอยู่บนเกาะและบนเกาะนั้นก็อยู่ในทะเลสาบอีกทีครับภูมิศาสตร์อันซับซ้อนนี้เกิดมาจากการละลายของธารน้ำแข็งเมื่อสิ้นสุดยุคน้ำแข็งชาวอานิชินาบีชนพื้นเมืองที่อาศัยบนเกาะมานานกว่า1,000 ปีเรียกเกาะนี้ว่ามานิทูมินิซิงซึ่งแปลว่าเกาะแห่งวิญญาณในทะเลสาบซูพิเรียทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในโลกโดยวัดขนาดที่พื้นที่ผิวน้ำมีเกาะรอยัลที่โดดเด่นด้วยระบบนิเวศเฉพาะตัวซึ่งมีเพียงสุนัขป่าเป็นผู้ล่าและกวางมูสที่เป็นเหยื่อมีเพียงเท่านี้บนเกาะนักวิทยาศาสตร์ได้ศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างสัตว์ทั้ง2ชนิดนี้มานานกว่า60 ปีอย่างไรก็ตามแม้เกาะนี้จะห่างจากชายฝั่งแคนาดาเพียง24 กิโลเมตรแต่ก็เป็นส่วนหนึ่งของสหรัฐที่ห่างจากรัฐมิชิแกน90 กิโลเมตรตามสนธิสัญญาปารีสในปี 1783 2. หมู่เกาะอาร์กติกดินแดนขั้วโลกที่เข้าถึงยากทางเหนือของแคนาดามีหมู่เกาะอาร์กติกอันกว้างใหญ่ประกอบไปด้วยเกาะกว่า 36,000 เกาะโดดเด่นที่สุดก็คือเกาะแบฟฟินเกาะที่ใหญ่เป็นอันดับ5ของโลกแต่มีประชากรเพียงราว 13,000 คนเกาะนี้มีขนาดใหญ่กว่าประเทศสเปนทั้งประเทศแต่มีความหนาแน่นของประชากรเพียง 0.03 คนต่อตารางกิโลเมตรห่างออกไปทางเหนือของเกาะแบฟฟินจะพบหมู่เกาะควีนอลิซาเบธซึ่งเป็นกลุ่มเกาะที่อยู่เหนือสุดของโลกและเกาะเอลชเมียร์ในกลุ่มนี้มีลักษณะเป็นเทือกเขาสูงและที่ราบสูงอาร์กติกบางพื้นที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นทะเลทรายแห่งขั้วโลกเนื่องจากมีปริมาณน้ำฝนเพียง60มิลลิเมตรต่อปีน้อยกว่าทะเลทรายซาฮาราในหลายพื้นที่ระบบนิเวศของหมู่เกาะอาร์กติกเป็นบ้านของสัตว์หายากเช่นวอลรัสหมีขั้วโลกและวานนาวาลซึ่งมีเขายาวและมักถูกเรียกว่ายูนิคอร์นแห่งท้องทะเลต้นไม้ที่นี่สูงราวไม่กี่เซนติเมตรแต่หลายต้นมีอายุนับร้อยปีจึงเรียกได้ว่าเป็นป่าแคระที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกมีนักวิทยาศาสตร์จำนวนไม่มากที่อาศัยในสถานีวิจัยอาร์กติกบนเกาะเหล่านี้พวกเขาเฝ้าสังเกตการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศที่กำลังเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วน้ำแข็งทะเลที่เคยปกคลุมเกือบตลอดปีกำลังลดลงอย่างรวดเร็วสถานี Alert บนเกาะเอลชเมียร์เป็นสถานีที่ตั้งถาวรอยู่เหนือสุดของโลกที่นี่อุณหภูมิลดต่ำถึง-50 องศาเซลเซียสในฤดูหนาวและจะไม่เห็นดวงอาทิตย์เป็นเวลา4 เดือนต่อปี 3. นูนาวุธแผ่นดินของชาวอินูอิตในปี 1999 มีการจัดตั้งดินแดนนูนาวุธขึ้นเป็นดินแดนปกครองตนเองใหม่ที่มีขนาดใหญ่ถึง2 ล้านตารางกิโลเมตรครอบคลุมพื้นที่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศการก่อตั้งนี้เป็นผลสำเร็จของการต่อสู้อันยาวนานของชาวอินูอิตซึ่งเป็นชนพื้นเมืองในภูมิภาคนี้คำว่านูนาวุธในภาษาอินุกติตุดมีความหมายว่าแผ่นดินของเราเมืองหลวงคืออิกาลูอิตเมืองที่มีประชากรเพียง 7,000 คนการเดินทางเข้าออกเมืองในฤดูหนาวทางถนนนั้นแทบจะเป็นไปไม่ได้ทำให้การขนส่งทางอากาศเป็นเส้นทางหลักเรื่องที่น่าสนใจคือถนนในอิกาลูอิตไม่มีชื่อถนนแต่ใช้หมายเลขแทนเนื่องจากเมืองนี้เติบโตอย่างรวดเร็วและไม่ได้มีการวางผังเมืองอย่างเป็นระบบหนึ่งในสถานที่ที่งดงามที่สุดในนูนาวุธคืออุทยานแห่งชาติออยูอิตตุกชื่อนั้นแปลว่าดินแดนที่ไม่เคยละลายจุดที่โดดเด่นที่สุดคือภูเขาทอซึ่งมีหน้าผาแกรนิตที่สูงชันที่สุดในโลกสูงถึง 1,250 เมตรด้วยความชันเกือบ90 องศา
วัฒนธรรมของชาวอินูอิตยังคงเป็นหัวใจสำคัญของชีวิตในนูนาวุธการล่าสัตว์และตกปลาเพื่อยังชีพยังคงเป็นส่วนสำคัญของวิถีชีวิตชาวอินูอิตยังมีชื่อเสียงในด้านศิลปะแกะสลักหินและงานฝีมือรูปแกะสลักหมีขั้วโลกและนกนางนวลที่ทำจากหินโซฟสโตนเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก 4. เกาะแปซิฟิกตะวันตกป่าดิบและวัฒนธรรมชนพื้นเมืองชายฝั่งแปซิฟิกตะวันตกมีภูมิอากาศที่อบอุ่นกว่าและเต็มไปด้วยป่าดิบชื้นเขตอบอุ่นหมู่เกาะไฮดากวายตั้งอยู่นอกชายฝั่งบริติชโคลัมเบียเป็นที่รู้จักในฐานะกาลาปากอสทางเหนือเนื่องจากมีพืชและสัตว์เฉพาะถิ่นหลายชนิดหมู่เกาะนี้เป็นถิ่นที่อยู่ของชนพื้นเมืองไฮด้ามานานกว่า 13,000 ปีศิลปะการแกะสลักเสาโทเทมของชาวไฮด้าถือเป็นหนึ่งในรูปแบบศิลปะที่โดดเด่นที่สุดของอเมริกาเหนือสแกงโกวายซึ่งเป็นหมู่บ้านโบราณพร้อมด้วยเสาโทเทมจำนวนมากได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยองค์การยูเนสโกเกาะแวนคูเวอร์อีกเกาะสำคัญทางชายฝั่งแปซิฟิกเป็นบ้านของป่าดิบเขตอบอุ่นที่อุดมสมบูรณ์ต้นสนดักลาสซีดาและเฮมล็อกขนาดยักษ์อายุหลายร้อยปีสร้างร่มเงาให้กับป่าที่เขียวชอุ่มตลอดปีในอุทยานแห่งชาติแปซิฟิกริมมีเส้นทางเดินป่า West Coast Trail ระยะทาง 75 กิโลเมตรที่สร้างขึ้นแต่เดิมเพื่อช่วยชีวิตลูกเรือจากเรือที่อับปางบริเวณ Graveyard of the Pacific ซึ่งมักมีเรือมาอับปางที่นี่จำนวนมาก 5. ชายฝั่งแอตแลนติกเกาะและชุมชนริมทะเลริมฝั่งมหาสมุทรแอตแลนติกมีเกาะที่มีเรื่องราวไม่เหมือนใครอีกมากมายเกาะเซเบิลเป็นเกาะรูปจันทร์เสี้ยวยาวประมาณ 42 กิโลเมตรตั้งอยู่ห่างจากชายฝั่งโนวาสโกเทียราว 300 กิโลเมตรสิ่งที่ทำให้เกาะนี้พิเศษคือมันเป็นเกาะทรายที่สามารถเคลื่อนที่ได้กระแสลมและคลื่นทำให้เกาะนี้เปลี่ยนรูปร่างอยู่ตลอดเวลาเกาะเซเบิลยังเป็นที่อยู่ของม้าป่าประมาณ 500 ตัวสันนิษฐานว่าเป็นลูกหลานของม้าที่ถูกนำมาปล่อยบนเกาะในช่วงศตวรรษที่ 18 ม้าเหล่านี้ปรับตัวในสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายได้จนกลายเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นอิสระและความอดทนเกาะเซเบิลยังได้รับฉายาว่าสุสานแห่งแอตแลนติกเนื่องจากมีเรืออับปางรอบๆเกาะมากกว่า 350 ลำหากเดินทางจากชายฝั่งนิวฟันแลนด์ไปทางใต้จะพบกับหมู่เกาะเซนต์ปีแอร์และมิเกลงดินแดนพ้นทะเลของฝรั่งเศสที่นี่เป็นเหมือนยุโรปเล็กๆกลางมหาสมุทรแอตแลนติกในยุคเล่าเถื่อนของสหรัฐหมู่เกาะนี้กลายเป็นศูนย์กลางการลักลอบขนส่งเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หมู่เกาะแมกดาเลนหรือเลอิลเดลามัดแลนด์ในภาษาฝรั่งเศสเป็นกลุ่มเกาะรูปตะขอในอ่าวเซนต์ลอเรนซ์และเป็นบ้านของชาวอาคาเดียนผู้พูดภาษาฝรั่งเศสที่สืบทอดวัฒนธรรมแห่งทะเลมาอย่างยาวนาน 6. ดินแดนแปลกตาที่ไม่น่าเชื่อว่าจะอยู่ในแคนาดาแคนาดามีทะเลทรายอยู่ด้วยก็คือทะเลทรายคลาคลอสในยูคอนได้รับการขนานนามว่าเป็นทะเลทรายเล็กที่สุดในโลกมีพื้นที่เพียง 2.6 ตารางกิโลเมตรทะเลทรายนี้เกิดจากการสะสมของทรายจากทะเลสาบโบราณเมื่อสิ้นสุดยุคน้ำแข็งทางตะวันออกเฉียงใต้ในรัฐแอลเบอร์ตามีภูมิประเทศที่เรียกว่าแบดแลนด์ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับดาวอังคารอุทยานไดโนเสาร์ในเขตนี้เป็นหนึ่งในแหล่งฟอสซิลไดโนเสาร์ที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดในโลกมีการค้นพบซากฟอสซิลมากกว่า150สายพันธุ์หนึ่งในภูมิประเทศที่น่าทึ่งที่สุดคือไบล่าฟิออเดบนเกาะแบฟฟินฟยอร์ดแห่งนี้ลึกที่สุดในอเมริกาเหนือล้อมรอบด้วยหน้าผาหินแกรนิตสูงชันกว่า 1,500 เมตรที่ดิ่งลงสู่ทะเลไบล่าฟิออเดและฟยอร์ดใกล้เคียงในอุทยานแห่งชาติออยูอิตุกได้รับการขนานนามว่าเป็นแกรนด์แคนยอนแห่งอาร์กติกความท้าทายที่เกิดจากภาวะโลกร้อนกำลังเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้คนและภูมิทัศน์อันงดงามอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงแต่ในความเปลี่ยนแปลงนั้นเองเราได้เห็นการปรับตัวและการฟื้นฟูที่น่าทึ่งโลกนี้ยังมีพื้นที่อันบริสุทธิ์ที่มนุษย์แทบไม่ได้แตะต้องและเป็นหน้าที่ของเราครับที่จะตัดสินใจว่าจะอนุรักษ์หรือพัฒนาพื้นที่เหล่านี้อย่างไรเพื่อให้ความมหัศจรรย์ทางธรรมชาติและวัฒนธรรมอันล้ำค่ายังคงอยู่ให้คนรุ่นหลังได้สัมผัสกันต่อไป